กับการประกวดเรือประเภทตลกขบขันเรียกเสียงฮาเรียกเสียงปรบมือจากลำแรกเลยครับเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดเรือตลกขบขันจากเทศบาลตำบลบางพลีด้วยชื่อเรือที่มีชื่อว่ามาแล้วครับว่าเขาไปเลยนะฮะการแสดงนี้เป็นการแสดงรำวงมาแล้วครับมันมาอย่างไรอาจจะมันจะดำเฮ้ยเอาโยกหน่อยอีดูอยากจะรู้นักรำวงชุดนี้ใครจะขึ้นไปโค้งโอ้โหดูแย่อายุรวมกันแล้ว1,000 กว่าปีสาวงามทั้งหลายแหล่มาแล้วจ้ามาแล้วครับมาแล้วครับนี่โยกเข้าไปมันไม่มีก็เลยบอกว่าเรามาแล้วครับชื่อก็บอกแล้วว่ามาแล้วครับทับอย่างเดียวเลยทับอย่างเดียวนะฮะเป็นการนำศิลปะวัฒนธรรมลำวงย้อนยุคนะฮะมาให้ท่านได้รับชมจากเทศบาลตำบลบางพลีนะครับเป็นชุมชนต่างๆที่ได้มาร่วมให้ความสนุกสนานเรียกเสียงฮานะฮะเอาดูกันไปครับอยากจะรู้ลูกหลานเห็นแม่เป็นอย่างนี้เป็นยังไงเนาะสงสัยกลับไปโดนตีตายแน่ลูกตีแม่ตายนะครับต่อไปครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลือ31 ตุลาคมวันฮาโลวีนมันเป็นยังไงมาเลยมีผีฝรั่งด้วยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหผีไทยผีแขกผีฝรั่งวันนี้เป็นความสุขของเรื่องผีอ้าว31 ตุลาวันฮาโลวีนเฮียความสุขของเขาก็พวกผู้ผีปีศาจนะฮะได้ออกอาละวาดอีกเช่นเดียวกันนะฮะแต่คนที่ไม่ได้คนที่แสดงนั้นไม่ได้เป็นผู้ผีปีศาจนะครับแต่สวมวิญญาณของฮาโลวีนต่อไปครับลำดับที่3เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ไอ้มดน้อยปล่อยแหลกเริ่มเลยเอาละครับตอนนี้ไอ้มดน้อยแม่คู่แข่งกันหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหพี่เลี้ยงก็ยืนนักมวยก็ต่อยกันแบบแม่ไม่ได้มองหน้ากันแล้วครับไม่รู้ไปทำอะไรก็เด้งดึงอยู่เลยแม่เอาระวังเอ้ยจะมาสวมพันกันนี่ไงหรือจะมาต่อยเอาเกมกีฬาเขาบอกว่าใช้ความมุ่งมั่นมารับอดทนนะมันเป็นจุฬาไรถึงข้าดับทีวีวันที่10ให้ทำดีนะให้ไปสักวันนี้เป็นงานวันเกิดของเจ้าวอกเราขออวยพรให้ท่านมึงในทีมงานลำดับต่อไปนั้นจะเป็นหมายเลข 5ครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาใช้ชื่อเรือว่าเบิร์ดเดย์เจ้าหมอช่วงนี้เดินหมูกระทะและขอให้สนุกกันเต็มที่วันนี้ท่านทำความดีแล้วหรือยังจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลานะฮะชื่อเรือเบิร์ดเดย์เจ้าหมอการเลี้ยงฉลองนะระดับวันเกิดของเจ้าเงาะ